สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปลุยกันที่สวนผึ้งเรายังไม่รู้แน่ชัดว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยวันนี้สมาชิกเราเยอะนะคะเราจะไปให้ดูกันนี่เจ้าประจำค่ะ KX 230ของเราเองเจ้าประจำอีกคันนะคะ CIF 250แล้วเราก็มีแรลลี่นะคะ CIF แรลลี่250มี KX 150นะคะ KX 150นะคะแล้วก็มี CIF 250อีก1คันค่ะไปดูกันเราจะไปกันที่ไหนตอนนี้เราถึงจุดพักแล้วนะคะเป็นไงสนุกไหมสนุกเปล่าสนุกอ่ะชอบไหมเอาอีกไหมเอาอีกโอเคก่อนโอเคกูดไปรีบกูดเลยเดี๋ยวพอถึงบ้านโทรหาผมไม่ติดพี่โก้เดินมาดูรถเองครับตู้เอาชื่อเองดิ
ล่นชิวๆก็ดีเหมือนกันนะคะ ครั้งหน้าเราจะสายโหดหรือสายชิลอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ